สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Black People TV นะครับแล้ววันนี้ผมจะมาสอนทำเสียงตลกในคลิปเรานะครับแล้ววันนี้ไม่ใช่ก่อนอื่นเลยคุณโหลดแอปวิดีโอโชว์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับแอปนี้นะครับปื้มหมุนกดเข้าไปครับผิดโอเคกดคำเดี๋ยวก่อนกดคำว่าแก้ไขคลิปนะครับแล้วกดคลิปที่คุณจะทำเสียงตลกนะครับกดเริ่มแล้วกดไปตรงไมค์นะครับภาคทับนะครับแล้วกดตรงขวาสุดด้านล่างนะครับปึ๊บกดไปจะมีให้ดาวน์โหลดเสียงคุณก็กดดาวน์โหลดเสียงมาเลือกอันไหนก็ได้ครับผมเอาอันนี้ปึ๊บเรากดโหลดครับถ้าเราจะเสียงนี้แล้วกดบวกมันจะมีระยะเวลานะปึ๊บเอาเสียงตรงนี้ประมาณนี้นะครับ1 2 3หรือจะให้เสียงเราสุดก็ได้ไปตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับแล้วกดถูกแล้วกดบันทึกลงในแกลเลอรี่หรือลงในบันทึกลงในแกลเลอรี่หรือลงใน YouTube นะแค่นี้เองสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย